บนโซเชียลแชร์เตือนว่าไม่กินอาหารเช้าระวังเสี่ยงเป็นนิ่วในถุงน้ำดีหลังมีข่าวหญิงคนหนึ่งในประเทศจีนไม่กินอาหารเช้านานหลายปีจนต้องเข้าโรงพยาบาลสุดท้ายหมอผ่าตัดพบนิ่วในถุงน้ำดีกว่า200ก้อนชัวร์เหรอเรื่องนี้ถ้าจริงก็น่าตกใจและต้องรีบบอกเตือนกันครับแต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทสอบถามกับศัลยแพทย์ส่องกล้องโรคตับโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ครับไม่กินอาหารเช้าเสี่ยงเป็นนิ่วในถุงน้ำดีจริงไหมครับจริงส่วนหนึ่งการเกิดนิ่วในถุงน้ำดีเนี่ยเกิดเนื่องจากว่าส่วนประกอบของน้ำดีเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปส่วนหนึ่งก็คือเกิดจากอาหารที่เรารับประทานเข้าไปดังนั้นการที่เรารับประทานอาหารบางอย่างน้อยเกินไปหรือว่าปริมาณสารอาหารไม่เพียงพอเนี่ยมันก็มีการเพิ่มความเสี่ยงการที่ไม่รับประทานอาหารมื้อเช้าเลยเนี่ยเพิ่มความเสี่ยงในแง่ว่าปริมาณสารอาหารอาจจะไม่เพียงพอมีการศึกษาเหมือนกันที่การทานจำนวนมื้ออาหารน้อยลงเพิ่มความเสี่ยงที่จะเกิดนิ่วในถุงน้ำดีได้แต่ว่ามันไม่ใช่เป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุดที่จะทำให้เกิดนิ่วในถุงน้ำดีเฉพาะไม่กินมื้อเช้าเหรอครับที่เสี่ยงไม่เฉพาะมื้อเช้าน่าจะเป็นว่าทานอาหารไม่เพียงพอมากกว่าไม่ใช่ว่าเราขาดกัน 2-3 วันแล้วมันจะเกิดได้เร็วขนาดนั้นต้องขาดสารอาหารนานร่างกายก็ต้องเรียกว่าแย่ขาดสารอาหารเยอะก็เพิ่มโอกาสที่จะเป็นนิ่วในถุงน้ำดีได้ขาดสารอาหารยังไงครับถึงจะเสี่ยงเช่นคนไข้โรคอ้วนที่มารับการรักษาทานอาหารน้อยลงแล้วเขาน้ำหนักลดลงอย่างรวดเร็วก็เพิ่มโอกาสที่จะเกิดนิ่วในถุงน้ำดีได้ในคนทั่วๆไปที่ขาดสารอาหารจนแย่จนเกิดนิ่วในถุงน้ำดีเนี่ยไม่ค่อยเจอดังนั้นการไม่กินอาหารเช้าไม่ได้เพิ่มความเสี่ยงนะครับแต่การขาดสารอาหารเป็นเวลานานต่างหากครับที่เพิ่มความเสี่ยงเป็นนิ่วในถุงน้ำดีแล้วใครบ้างครับเป็นกลุ่มเสี่ยงเราเจอนิ่วในคนไข้ผู้หญิงมากกว่าผู้ชายเราเจอนิ่วในคนอายุเยอะหน่อย40ขึ้นไปเยอะกว่าในคนอายุน้อยเราเจอนิ่วในคนที่น้ำหนักตัวเยอะกว่าปกติเราเจอนิ่วในคนไข้ที่เป็นโรคเลือดจางเช่นทาลัสซีเมียมากกว่าคนปกติกินอาหารที่มีไขมันมากๆเสี่ยงด้วยไหมครับคือทานอาหารมันเนี่ยทำให้น้ำดีออกเยอะเท่านั้นเองไม่ได้เพิ่มความเสี่ยงเรื่องการเกิดนิ่วเป็นแต่ถ้าคนไข้มีนิ่วอยู่แล้วเนี่ยแล้วไปกินอาหารมันเยอะๆเนี่ยอาจจะทำให้มีอาการมากขึ้นมันไม่ได้มีอาหารอะไรที่กินมากๆแล้วจะเกิดนิ่วเยอะขึ้นแล้วจริงๆนิ่วในถุงน้ำดีเกิดขึ้นได้ยังไงครับส่วนประกอบของน้ำดีเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปมันทำให้น้ำดีมันตกตะกอนแต่ว่าเรายังไม่ทราบสาเหตุชัดๆว่าอะไรที่เป็นตัวกระตุ้นเพียงแต่ว่าเราทราบจากปัจจัยเสี่ยงป้องกันได้ไหมครับปัจจัยเสี่ยงเนี่ยมันก็ป้องกันไม่ได้อย่างผู้หญิงเราก็ป้องกันไม่ได้อายุเยอะเราก็ป้องกันไม่ได้จะมีเรื่องน้ำหนักที่เราควบคุมตัวเองได้เป็นการลดปัจจัยเสี่ยงเป็นแล้วจะมีอาการยังไงครับถ้าเริ่มเป็นไม่มากบางคนอาจจะเริ่มด้วยอาการแน่นท้องคือเหมือนกับเราทานอาหารมากๆแล้วก็แน่นท้องแบบนั้นเป็นมากขึ้นมาอีกก็จะปวดท้องตรงบนทางด้านลิ้นปี่หรือว่าค่อนมาทางด้านขวาถ้าเป็นมากกว่านั้นอีกบางทีปวดมากกลายเป็นปวดตลอดเวลาหรือมีไข้ขึ้นอาจจะมีภาวะที่เราเรียกถุงน้ำดีอักเสบรักษาแล้วครับทำยังไงปกติถ้าเราเจอคนไข้ที่มีนิ่วในถุงน้ำดีแล้วมีอาการก็ควรต้องรักษาด้วยการผ่าตัดเอาถุงน้ำดีกับนิ่วออกรักษามีวิธีเดียวแต่สรุปแล้วที่แชร์ว่าไม่กินอาหารเช้าเสี่ยงเป็นนิ่วในถุงน้ำดีนี่เป็นยังไงครับจริงส่วนหนึ่งแต่ว่าหลักสำคัญคือเป็นเรื่องของปริมาณสารอาหารมากกว่าถ้าเราทานอาหารไม่เพียงพอมันก็มีความเสี่ยงอยู่แล้วไม่ได้เฉพาะมื้อเช้าอย่างเดียวนอกจากมื้อเช้าจะสำคัญแล้วการทานให้ครบมื้อและครบ5หมู่ก็จะช่วยให้สุขภาพแข็งแรงยิ่งขึ้นนะครับยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์อย่าแชร์อะไรมั่วๆเช็คให้ชัวร์ก่อนแชร์นะคะสนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์